50สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกเราถ้าพระอาทิตย์หยุดส่องแสงตอนนี้เลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงถ้าพระอาทิตย์ไม่ส่องแสงโลกจะเผชิญกับเหตุการณ์และผลกระทบอย่างไรครับมี50ข้อครับจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านั้นเนาะแต่เตรียมมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างข้อแรกครับการลดแสงแดดทันทีโลกจะไม่มีแสงแดดเลยส่งผลให้ค่าความสว่างของโลกเป็น0ข้อ2อุณหภูมิเริ่มลดลงอุณหภูมิพื้นผิวของโลกเนี่ยจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วโดยทั่วไปอาจจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสต่อวัน 3. การหยุดการสังเคราะห์ด้วยแสงครับพืชจะไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ทำให้กระบวนการเติบโตและการผลิตอาหารหยุดชะงัก 4. การตายของพืชและพืชผลจะเริ่มตายภายในไม่กี่สัปดาห์ครับข้อ 5. การลดลงของออกซิเจนในชั้นบรรยากาศออกซิเจนในบรรยากาศจะค่อยๆลดลงเพราะพืชไม่สามารถผลิตออกซิเจนได้ 6. การปิดตัวของระบบการเกษตรครับการผลิตอาหารจะหยุดชะงักก่อนทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงครับ 7. การสูญเสียของระบบนิเวศจะล่มสลายเนื่องจากการตายของพืชและสัตว์ที่พึ่งพิงพืช 8. การเยือกแข็งของน้ำอุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำส่งผลให้น้ำในทะเลสาบเนี่ยและแม่น้ำเริ่มแข็งตัวครับข้อ 9. การเยือกแข็งของมหาสมุทรจะเริ่มเยือกแข็งจากผิวน้ำไปจนถึงความลึกที่ลดลงข้อ 10. การเกิดสภาพอากาศสุดขั้วสภาพอากาศจะเกิดความผันผวนอย่างรุนแรงเช่นสภาพอากาศหนาวเย็นอย่างสุดขั้วข้อ 11. การลดลงของพลังงานแสงอาทิตย์ไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้พลังงานที่มาจากแสงแดดหมดไปส่งผลกระทบต่อพลังงานที่พึ่งพาแสงแดดครับข้อ 12. การล่มสลายของโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานและการขนส่งที่พึ่งพาแสงแดดจะล่มสลายข้อ 13. การเกิดปัญหาสุขภาพครับความเย็นที่รุนแรงและการขาดอาหารจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในประชากรข้อ 14. การสลายตัวของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเช่นแบคทีเรียนะครับแพลงก์ตอนจะตายหรือไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ข้อ 15. การเข้าสู่ยุคมืดครับโลกอาจเข้าสู่ยุคมืดที่เต็มไปด้วยความหนาวเย็นและความมืดมิดโดยที่ชีวิตบนโลกจะต้องปรับตัวอย่างรุนแรงเพื่อความอยู่รอดข้อ 16. การล่มสลายของระบบนิเวศทางทะเลครับสิ่งมีชีวิตในทะเลจะตายไปเพราะความเย็นที่เพิ่มขึ้นและการขาดอาหารข้อ 17. การเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศครับการแข็งตัวของน้ำในมหาสมุทรเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำทะเลลดลงและเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศข้อ 18. การขาดพลังงานไฟฟ้าระบบพลังงานไฟฟ้าที่พึ่งพาแสงแดดเช่นโซลาร์เซลล์จะหยุดทำงานข้อ 19. การเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภัยพิบัติการขาดอาหารและการที่เราเย็นจัดเนี่ยอาจนำไปสู่การขัดแย้งทางสังคมและความไม่สงบได้ข้อ 20. การสูญพันธุ์ใหญ่การสูญพันธุ์ของสัตว์ใหญ่ที่ต้องการพลังงานจำนวนมากอาจสูญพันธุ์ไปเนื่องจากขาดอาหารและอุณหภูมิที่ลดลงข้อ 21. การบังคับใช้มาตรการเร่งด่วนรัฐบาลและองค์กรต่างๆจะต้องดำเนินการเร่งด่วนเพื่อจัดการกับวิกฤตด้านอาหารและพลังงาน 22. การเคลื่อนย้ายของประชากรผู้คนอาจเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่อุ่นกว่าเพื่อหาที่อยู่อาศัย 23. สภาพภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปจากความเย็นและความมืดมิดข้อ 24. การพังทลายของอาคารและโครงสร้างพื้นฐานอาคารและโครงสร้างพื้นฐานอาจพังทลายเนื่องจากอุณหภูมิที่ลดลงและการขาดพลังงานข้อ 25. การเปลี่ยนแปลงของความดันบรรยากาศอาจเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพและสภาพอากาศที่แปรปรวนข้อ 26. การล่มสลายของระบบเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการขาดแคลนอาหารและพลังงานข้อ 27. การเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์การขาดอาหารและความเย็นจัดเนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ต้องการการรักษาเร่งด่วนข้อ 28. การบูรณาการใหม่ของสังคมครับสังคมอาจจะต้องปรับตัวและหาวิธีการใหม่ในการอยู่รอดเช่นการใช้พลังงานจากแหล่งอื่นข้อ 29. การฟื้นตัวของสิ่งแวดล้อมหลังจากช่วงวิกฤตอาจมีการฟื้นตัวของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศที่สามารถปรับตัวได้กับสภาพแวดล้อมแบบใหม่ซึ่งเป็นแบบไหนไม่รู้นะครับข้อ 30. การวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจัดการกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปและก็การสร้างระบบพลังงานที่ยั่งยืนจะมีความสำคัญมากขึ้นครับนี่คือไล่ลำดับเลยครับ 1-50 เป็นแบบไหนมาดูกันต่อครับที่ข้อ 31 การขาดการสื่อสารครับระบบการสื่อสารที่พึ่งพาเทคโนโลยีใช้พลังงานแสงแดดเช่นดาวเทียมอาจล้มเหลวทำให้เกิดการติดต่อยากขึ้นครับ 32 อาจสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพชีวิตและสัตว์และพืชมีความหลากหลายจะลดลงเนื่องจากการสูญพันธุ์ข้อ 33 การเกิดโรคระบาดความเครียดจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้เกิดโรคระบาดใหม่ก็ได้ข้อที่ 34 การพัฒนาความสามารถในการสร้างพลังงานทางเลือก
การวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกเช่นพลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานความร้อนใต้พิภพอาจเร่งตัวขึ้นนะครับข้อที่35ประชากรเนี่ยก็อาจปรับตัวด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่นะครับหรือก็คือวิธีการเอาตัวรอดที่แตกต่างจากเดิมเนาะข้อที่36การเกิดวิกฤตทางการเงินการขาดแคลนอาหารและพลังงานอาจทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินที่รุนแรงทั่วโลกข้อที่37การขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานสินค้าหรือทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นน้ำสะอาด38การสร้างที่อยู่อาศัยใหม่การออกแบบและก่อสร้างที่อยู่อาศัยสามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่จะกลายเป็นสิ่งสำคัญครับข้อที่39การระดมทุนเพื่อวิจัยและพัฒนาครับจะเกิดขึ้นแน่การลงทุนในการวิจัยและการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานจะเพิ่มขึ้นครับข้อ40การร่วมมือกันระหว่างประเทศครับสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นเพราะว่าประเทศต่างๆจะต้องร่วมมือกันในการหาทางออกจากวิกฤตนี้และพัฒนาแผนการฟื้นฟูร่วมกันครับข้อที่41เกิดภัยธรรมชาติครับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในภูมิอากาศอาจทำให้กระตุ้นภัยธรรมชาติอย่างเช่นแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดข้อที่42การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของสัตว์อาจมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นการอพยพหรือล่าสัตว์ที่เพิ่มขึ้นเพื่อความอยู่รอดข้อที่43การสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศครับองค์กรระหว่างประเทศจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือและจัดการกับวิกฤตข้อที่44การพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรที่ทนทานการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแดดข้อที่45การค้นหาแหล่งน้ำใหม่การค้นหาและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่สำหรับการจัดการและการเข้าถึงแหล่งน้ำที่มีอยู่ข้อที่46การศึกษาผลกระทบระยะยาวการศึกษาผลกระทบระยะยาวของการขาดแสงแดดต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมข้อที่47การปรับตัวทางชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตอาจเกิดการปรับตัวทางชีววิทยาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ข้อที่48การเสริมสร้างความปลอดภัยในอาหารการพัฒนาเทคโนโลยีการกักเก็บอาหารและการจัดการอาหารเพื่อป้องกันการขาดแคลนข้อที่49การเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินโลกครับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในระบบการเงินโลกเพื่อตอบสนองต่อความต้องการใหม่และวิกฤตการณ์ข้อที่50การฟื้นฟูหลังวิกฤตครับการดำเนินการฟื้นฟูหลังวิกฤตที่อาจมีความยากลำบากแต่ให้โอกาสในการพัฒนาและเรียนรู้จากประสบการณ์ทีนี้จะมาพูดถึงการคาดการณ์นะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากเกิดวิกฤตที่ขาดแคลนอะไรแบบขาดแคลนแสงแดดขาดแคลนอาหารหรืออะไรแบบนี้นะครับข้อแรกพลังงานทดแทนทางเลือกครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงแดดแล้วเพราะไม่มีแล้วไงเช่นพลังงานนิวเคลียร์ที่มีความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงพลังงานความร้อนใต้พิภพหรือพลังงานจากการเคลื่อนที่ของคลื่นข้อ2ระบบกักเก็บรักษาความร้อนครับเทคโนโลยีที่สามารถรักษาความร้อนในระยะยาวเช่นระบบเก็บความร้อนใต้พื้นดินเพื่อช่วยในช่วงที่ไม่มีแสงแดดแบบนี้ครับข้อที่3เทคโนโลยีในการปลูกในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแดดเทคโนโลยีนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้แหละครับการพัฒนาเทคโนโลยีปลูกพืชในห้องที่ปลูกควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างสมบูรณ์เช่นการใช้ LEDที่สามารถทำให้แสงแดดที่เหมาะสมหรือการเพาะปลูกพืชในน้ำอะไรแบบนี้ครับข้อที่4การพัฒนาการผลิตอาหารด้วยเซลล์การสร้างอาหารจากเซลล์หรือการพัฒนาการผลิตอาหารจากวัสดุทางชีวภาพที่ไม่ต้องใช้พืชหรือสัตว์ข้อ5เทคโนโลยีการจัดการน้ำระบบการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นการรีไซเคิลน้ำหรือการทำความสะอาดน้ำด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยข้อ6เทคโนโลยีการสร้างที่อยู่อาศัยการออกแบบและที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเช่นการใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติในการเก็บความร้อนและป้องกันความเย็นข้อที่7ครับการพัฒนาเทคโนโลยีการจัดการขยะระบบการจัดการขยะที่สามารถแปลงขยะไปเป็นพลังงานหรือทรัพยากรที่มีประโยชน์ข้อที่8การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยพิบัติระบบที่สามารถคาดการณ์และป้องกันภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงข้อที่9เทคโนโลยีการสื่อสารในสภาวะวิกฤตการพัฒนาระบบสื่อสารที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาพที่มีปัญหาเช่นการใช้เครือข่ายสื่อสารที่มีความหมายทนทานต่อภัยพิบัติข้อที่10การสร้างเครือข่ายโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพระบบโลจิสติกที่สามารถทำงานได้ในสภาวะวิกฤตโดยใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติและระบบขนส่งที่ทนทานทีนี้ผมจะมาพูดถึงการขาดแสงและพลังงานจากแสงแดดจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อการผลิตไฟฟ้าและแหล่งพลังงานไฟฟ้าทั่วโลกอย่างไรข้อแรกพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ครับระบบโซลาร์เซลล์ที่พึ่งพาแสงแดดจะหยุดทำงานทันทีซึ่งจะไม่มีผลพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากแสงอาทิตย์แล้วข้อที่2พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งอื่นจะต้องมีพลังงานน้ำโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ใช้พลังงานจากการไหลของน้ำยังคงทำงานต่อไปแต่หากน้ำในเขื่อนเริ่มลดลงการหยุดการละลายของน้ำแข็งและหิมะมันอาจส่งผลกระทบในระยะยาวในการผลิตไฟฟ้าในระยะยาวครับพลังงานลมครับต่อไปโรงไฟฟ้าพลังงานลมจะยังทำงานต่อไปครับแต่ประสิทธิภาพจะลดลงหากมีการเปลี่ยนแปลงในลมและสภาพอากาศใช่ไหมพลังงานนิวเคลียร์ครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะยังคงทำงานเพราะไม่พึ่งพาแสงแดดแต่จะต้องมีการจัดการด้านความปลอดภัยอย่างรอบคอบสำรองพลังงานครับระบบสำรองพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่จะยังคงใช้งานได้จนกว่าแบตเตอรี่จะหมดซึ่งอาจใช้ไม่กี่วัน
วันถึงหลายเดือนนะครับถึงขั้นอยู่กับขนาดของระบบสำรองหรืออะไรก็ว่าไปเนาะพลังงานฟอสซิลครับเช่นถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบในระยะสั้นแต่การจัดหาเชื้อเพลิงจะมีปัญหาเมื่อเวลาผ่านไปครับอีกข้อหนึ่งครับระยะเวลาที่จะมีไฟใช้งานได้นะครับในระยะสั้นในช่วง 1-2 สัปดาห์หลังจากเกิดวิกฤตนี้นะครับแบบอยู่ดีดวงอาทิตย์อยู่2 แสงอะไรเงี้ยระบบพลังงานไฟฟ้าจะยังสามารถทำงานได้จากแหล่งพลังงานที่ไม่พึ่งพาแสงแดดเช่นพลังงานน้ำลมและฟอสซิลนะครับต่อมาในระยะกลางนะครับประมาณ 1-3 เดือนการขาดแคลนแหล่งพลังงานและการหยุดการผลิตพลังงานที่พึ่งพาแสงแดดจะทำให้การจัดหาพลังงานไฟฟ้าเริ่มลดลงครับแล้วถ้าในระยะยาวล่ะหลังจากประมาณ1 ปีหรือมากกว่านั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าอย่างรุนแรงหากไม่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่และการฟื้นฟูระบบพลังงานโดยรวมแล้วมนุษย์ยังจะมีไฟใช้งานในระยะสั้นจากแหล่งพลังงานที่ไม่พึ่งพาแสงแดดแต่จะต้องมีการจัดการและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เพื่อจัดการกับการขาดแคลนพลังงานในระยะยาวแน่นอนถ้าพระอาทิตย์หยุดส่องแสงทันทีโลกจะไม่มืดมิดสนิทในทันทีนะครับก็มีพลังงานไฟฟ้าสำรองพลังงานเก็บสะสมทีนี้จะมาพูดถึงการคาดคะเนอุณหภูมิทั่วโลกครับหลังจากที่พระอาทิตย์หยุดส่องแสงมีความซับซ้อนเนื่องจากมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นการกระจายความเย็นการสูญเสียความร้อนและการตอบสนองของระบบภูมิอากาศนะครับแต่ตามหลักการทั่วไปนะครับและการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่อุณหภูมิทั่วโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครับข้อแรกภายใน 1-2 วันอุณหภูมิพื้นผิวจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วโดยทั่วไปอาจจะลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสต่อวันครับถ้าภายใน1 เดือนล่ะอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยทั่วโลกอาจลดลงประมาณ-20-30 องศาเซลเซียสซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศพื้นฐานและการกระจายความเย็นนะครับข้อ3ถ้าภายใน1 ปีล่ะอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยทั่วโลกนะครับก็ลดลงไปประมาณ-40-70 องศาเซลเซียสโดยการลดลงจะไม่สม่ำเสมอในทุกภูมิภาคนะครับและข้อ4ถ้าผ่านไปใน 2-3 ปีล่ะครับอุณหภูมิพื้นผิวสูงสุดในบางพื้นที่ที่มีความเย็นจัดอุณหภูมิจะลดลงถึง-100 องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านั้นซึ่งจะเป็นไปตามการลดลงของความร้อนที่สะสมการสูญเสียของความร้อนในบรรยากาศโดยสรุปการลดลงของอุณหภูมิทั่วโลกจะเป็นไปอย่างรวดเร็วในช่วงแรกและจะค่อยๆลดลงถึงระดับที่ต่ำมากภายในระยะเวลาหลายเดือนถึงหลายปีครับขึ้นอยู่กับปัจจัยทางภูมิอากาศและก็การตอบสนองของระบบพื้นที่ผิวแล้วก็บรรยากาศเนาะถ้าเราจะเปรียบเทียบอุณหภูมิระหว่างภูมิประเทศเขตร้อนเขตหนาวเงี้ยครับเขตร้อนจัดหนาวจัดกับเหตุการณ์ที่พระอาทิตย์อยู่ส่องแสงมีความสำคัญแบบไหนข้อแรกภูมิภาคเขตร้อนเช่นซาฮาราอุณหภูมิพื้นผิวในภูมิภาคเขตร้อนเช่นซาฮาราจะลดลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่วันแรกนะครับที่พระอาทิตย์อยู่ส่องแสงแต่เนื่องจากภูมิภาคนี้มีการเก็บความร้อนจากแสงแดดในระหว่างวันการลดลงจะเริ่มช้ากว่าภูมิภาคที่เย็นอยู่แล้วเนาะภายใน 1-3 เดือนครับก็จะลดลงประมาณ-10-20 องศาเซลเซียสซาฮารานะครับภายใน1 ปี-30-50ภายใน 2-3 ปี-70-90โดยการลดลงของความร้อนที่สะสมจะทำให้ภูมิภาคเขตร้อนเนี่ยเย็นลงอย่างรวดเร็วครับอีกข้อหนึ่งครับภูมิภาคเขตหนาวจัดเช่นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ครับอุณหภูมิพื้นผิวในภูมิภาคหนาวจัดจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกันแต่เนื่องจากภูมิภาคนี้มันหนาวอยู่แล้วท่านผู้ชมใน1 เดือนเนี่ยก็ประมาณ-30-50แต่ซาฮาราเนี่ยใน1 เดือนก็ลบถึง10-20เนาะมาดูเขตหนาวจัดบ้างครับขั้วโลกเนาะภายใน1 ปีก็ลบถึง60-80เลยครับถ้า 2-3 ปีก็ลบไปเลย100สรุปเขตร้อนการเย็นลงช้ากว่าและอาจใช้เวลานานกว่าถึงระดับความเย็นสูงสุดที่-100 องศาเซลเซียสซึ่งอาจทำให้เกิดในช่วงประมาณ 5-10 ปีหลังจากวิกฤตนะครับส่วนภูมิภาคที่หนาวจัดการเย็นลงก็จะเกิดขึ้นเร็วและแรงกว่าอยู่แล้วครับโดยใช้เวลา-100 องศาประมาณ 2-5 ปีเองการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับบอกก่อนเนาะไม่ได้เป๊ะนะครับนี่รวมถึงการสูญเสียความร้อนจากชั้นบรรยากาศการกระจายความเย็นและการตอบสนองของภูมิอากาศในแต่ละภูมิภาคด้วยหากเกิดวิกฤตเนี่ยครับพระอาทิตย์อยู่ส่องแสงแบบหยุดในปี 2024 เลยสิ่งมีชีวิตที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หรือการตายอย่างแรกเลยคืออะไรข้อแรกครับพืชที่พึ่งพาแสงแดดตายแน่พืชทุกชนิดที่พึ่งพาแสงแดดเช่นพืชที่ใช้แสงแดดในการผลิตอาหารเองไม่สามารถอยู่รอดได้เมื่อไม่มีแสงแดดข้อ2สัตว์ที่พึ่งพาพืชไงข้อที่3สัตว์ที่พึ่งพาแหล่งอาหารที่มีชีวิตสัตว์ที่เป็นผู้ล่าครับข้อ4สัตว์น้ำในทะเลเปิดในทะเลลึกและทะเลเปิดในทะเลลึกและทะเลเปิดที่ไม่มีการทำปฏิกิริยาเคมีจากแสงแดดสัตว์น้ำที่พึ่งพาการสังเคราะห์แสงของพืชทะเลครับจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงข้อ5สิ่งมีชีวิตในภูมิประเทศที่มีการพึ่งพาแสงแดดอย่างสูงเช่นสัตว์ที่อยู่อาศัยในภูมิประเทศที่มีแสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตสัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายการตายของสิ่งมีชีวิตจะเริ่มต้นจากพืชแล้วก็สัตว์กินพืชแล้วก็สัตว์ผู้ล่าแล้วก็สัตว์น้ำนะครับเรียงกัน1 2 3 4เนาะการประเมินนี้เป็นการคาดการเบื้องต้นนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นการพึ่งพาแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตแวดล้อมอะไรก็ว่าไปเนาะมนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวและเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายข้อแรกเลยครับมนุษย์คงจะมีเทคโนโลยีมนุษย์สามารถพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อจัดการกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเช่นการสร้างที่พักที่สามารถทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรงได้การใช้เทคโนโลยีจัดการพลังงานน้ำแล้วก็มนุษย์ก็จะวิจัยพัฒนา
ลงทุนในงานวิจัยเพื่อค้นคว้านะครับสิ่งใหม่การผลิตอาหารการจัดการทรัพยากรและปรับปรุงสุขภาพข้อ3มนุษย์จะทำงานร่วมกันครับความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มและจัดระเบียบสังคมช่วยให้มนุษย์สามารถแบ่งปันทรัพยากรและช่วยเหลือกันในช่วงวิกฤตข้อที่4มนุษย์เนี่ยปรับตัวทางชีวภาพแน่มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวทางชีวภาพบางประการนะครับแม้จะไม่มากเท่ากับสิ่งมีชีวิตอื่นแต่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและวิธีดำรงชีวิตให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ข้อที่5ความรู้และการศึกษาครับการเข้าถึงความรู้และการศึกษาครับช่วยให้มนุษย์สามารถเข้าใจปัญหาและหาวิธีแก้ไขที่มีประสิทธิภาพได้เมื่อโลกหยุดรับแสงจากดวงอาทิตย์สิ่งมีชีวิตจะเผชิญกับวิกฤตใหม่ตั้งแต่การเย็นลงของอุณหภูมิพืชล้มตายสัตว์สูญพันธุ์และการแย่งชิงพลังงานที่เหลือน้อยมนุษย์แม้จะปรับตัวได้ดีแต่ยังต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในการเอาตัวรอดของเทคโนโลยีความร่วมมือการปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้เพื่ออยู่รอดนะครับบนโลกใบนี้โลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโลกที่ไม่เคยสัมผัสกับแสงแดดอีกเลยถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ